สำหรับเอพิโซดนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนทำตู้ชั้นวางของนะครับโดยที่เทมเพลตที่เราเลือกวันนี้นะครับจะเป็นแบบมิเตอร์นะครับตู้เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่อยู่ในห้องนอนผมเองนะครับในการวาดของบางอย่างเดี๋ยวบางทีเราอาจจะไม่มีขนาดมานะครับฉะนั้นเราจะต้องทำการกะขนาดด้วยตัวเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยความสูงของชั้น1ชั้นจะประมาณ3เมตรนะครับซึ่งตู้เนี่ยก็เกือบถึงเพดานพอดีอันนี้ผมก็จะตีว่ามันประมาณ 2.8 เมตรประมาณนี้นะครับผมจะเริ่มด้วยการวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาอันนึงนะครับเท่าที่ผมกะด้วยสายตาเนี่ย1ชั้นเนี่ยน่าจะประมาณ40เซนนะครับฉะนั้นผมจะดึงตัวนี้ขึ้นมา40เซนให้ดึงขึ้นมานะครับพิมพ์40 cm หลังจากนั้นก็ค่อยมาปรับความกว้างกับความยาวเอานะครับแล้วตรงขอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ2เซนได้นะครับให้ใช้เทป measurement tool นะครับกดตัว T ลากมานะครับพิมพ์2เซนเช่นเดียวกันนะครับด้านบนลากลงมาแล้วพิมพ์2เซนนะครับตรงนี้ก็จะใช้ line tool นะครับกดตัว L นะครับลากเส้นนะครับหลังจากนั้นลากเส้นตรงนี้แล้วก็ลากตรงนี้มา2เซนทำแบบเดียวกันนะครับหลังจากนั้นพอเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยลบเส้นไกด์ออกแล้วก็ให้ทำการผลักตรงนี้นะครับเข้าไปข้างในอันนี้เราก็จะได้ละ1ชั้นถ้าสมมุติคุณคิดว่ามันยาวเกินไปหรือว่ายังไงเนี่ยคุณสามารถปรับขนาดตรงนี้ได้อีกนะครับลบเส้นนี้ทิ้งก่อนหลังจากนั้นนะครับผลักตรงนี้เข้าไปหลังจากที่เราได้1ชั้นแล้วนะครับให้มาทำการทำมุมนะครับวิธีการทำมุมเนี่ยก็ให้กะเอาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมจะใช้เทป measurement วัดมาตรงนี้ประมาณ20เซนนะครับวัดจากตรงนี้ขึ้นไปก็20เซนเช่นกันนะครับถ้าเราไม่อยากพิมพ์นะครับเราอาจจะสังเกตเลขตรงนี้ก็ได้ 0.2 เมตรก็คือ20เซนนะครับหลังจากนั้นนะครับกด A arc tool นะครับลากพอมันไปเป็น tangent to edge ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ผลักตรงนี้ลงไปลบตรงนี้ทิ้งนะครับพอเราได้1ชั้นแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วเราก็คลิก3ครั้ง make group นะครับกด M นะครับ move to แล้วก็จับจากตรงมุมเนี่ยกด Ctrl ค้างลากขึ้นไปก็ขึ้นไปทั้งหมด4ชั้นนะครับหลังจากที่เราได้งาน4ชั้นแล้วนะครับให้เลือกทั้งหมดนะครับคลิกขวาแล้วก็เลือก explode หลังจากนั้นนะครับใช้ยางลบพวกนี้ทิ้งพอเราได้ชั้นทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นชั้นที่ติดกันแล้วเราทำการคลิก3ครั้งนะครับแล้วก็ make group อีกครั้งหนึ่งต่อมานะครับเราจะสร้างส่วนข้างล่างนะครับให้ทำการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนไอ้ตรงนี้เนี่ยผมทำการกะแล้วน่าจะประมาณ100เซนนะครับพอเราได้กล่องนี้แล้วเนี่ยก็จับมุมนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปชนมุมตรงนี้เหมือน exercise ที่เราทำตู้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับก็มาปรับขนาดข้างๆนี้ให้ตรงนะครับแล้วก็ดันให้ใกล้เคียงกับแบบนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะก็ได้นะอันนี้ผมจะทำการวาดลายให้ใกล้เคียงกับที่มันขึ้นมาในภาพนะครับวิธีการของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็ให้ลองคิดหาวิธีทำดูนะครับอาจจะไม่ดูวิธีผมนะครับอาจจะกด pause วิดีโอตรงนี้แล้วก็ลองคิดหาวิธีทำดูเองว่าจะทำยังไงดีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ผมจะทำการผลักตัวนี้เข้าไปให้มันเป็นที่ว่างนะแล้วก็ทำการ match height ตรงนี้นะครับกับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้มันจะได้มีความหนาเท่ากันนะไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันจะพลุบเข้าไปหน่อยนึงนะเราก็ใช้ push pull นะครับลากเส้นเมื่อกี้แล้วก็ push pull เข้าไปนิดนึงเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ
ต่อมานะครับวิธีการทำมุมตรงนี้นะก็จะใช้ Tape Measurement Tool นะครับดันตรงนี้ขึ้นไปก็อาจจะดันขึ้นไป20เซนเหมือนเดิมแล้วก็ดันจากตรงนี้มา20เซนใช้ Arc Tool เหมือนเดิมนะครับกดตัว A คลิกตรงนี้แล้วก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้ทำแบบเดียวกันนะครับกับชั้นล่างก็จะลบเส้นไกด์ทิ้งนะครับหลังจากนั้นกด P นะครับ Push Pull แล้วก็ผลักตัวนี้ลงไปหลังจากนั้นนะครับจะสังเกตว่าส่วนข้างล่างกับส่วนข้างบนเนี่ยเป็นคนละชิ้นกันให้ทำการคลิกขวานะครับกด Explode มันจะทำให้ส่วนข้างบนเนี่ยติดกับส่วนข้างล่างแล้วหลังจากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดรอบๆนะครับเวลาที่ทุกคนทำนะครับอาจจะเก็บรายละเอียดให้มากกว่านี้หน่อยก็ได้นะความหนาความอะไรอย่างนี้ก็แต่ละคนก็กะเอาเลยนะครับว่าจะอยากได้เท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นก็ลงสีทีนี้ที่ต่างว่าถ้าเราเป็นคนวาดแบบอันนี้แล้วเราอยากจะเอาไปให้ช่างดูนะครับเราก็จะต้องมีขนาดให้เขาด้วยนะครับให้มาที่ Dimension Tool ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกขนาดนะอยากให้ตู้สูงเท่าไหร่ก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็วัดออกมาเวลาที่เราเอาแบบให้ช่างดูนะครับเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะสร้างส่วนไหนเท่าไหร่นะครับหรือถ้าสมมุติขนาดที่เราได้มาขนาดที่เราวาดในโปรแกรมเนี่ยไม่ตรงนะครับเราอาจจะทำการดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนขนาดได้ที่ต่างว่าอยากจะให้ช่างสร้างเป็น 2.8 เมตรเราก็พิมพ์ไป 2.8 แล้วเวลาที่เรา Export ภาพไปให้ช่างเขาสร้างตามแบบของเราเนี่ยเราก็สามารถกด Export เลือก PNG ได้นะครับหลังจากนั้นกด Export as PNG ภาพที่เรา Export มาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ภาพเดียวนะครับเราอาจจะซูมเข้าไปแล้วก็ Export ภาพระยะใกล้นะครับเพื่อให้ช่างที่เขาทำงานเราเนี่ยสามารถเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ Exercise นี้ก็จะมีประโยชน์ในชีวิตจริงแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีพื้นที่ขนาดเท่านี้ในห้องขนาดพื้นที่ว่างเนี่ยแล้วเราไปเห็นตู้แบบที่เราอยากได้เนี่ยเราสามารถไปดูภาพเอามาวาดใน SketchUp นะครับแล้วก็ให้ช่างไม้หรือว่าช่างที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสามารถสร้างแบบนี้ขึ้นมาให้เราเพื่อให้มันฟิตกับตรงส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างของบ้านเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็จบไปแล้วสำหรับการสร้างตู้ชั้นวางของนะครับถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ